นี่คือรายการที่จะชวนพี่น้องศิษย์เก่า4สถาบันมา make friend ผ่านมิชชั่นแบบยกต่อยก ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่จัตุรมิตรยกหยุดโลก by Nivea Men Black and Whiteระมิดยกหยุดโลก by Nivea Men Black and White ตอนที่ 1 โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยสวัสดีครับผมวินนี่ธนวินผลเจริญครับศิษย์เก่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยรุ่นที่166ครับผมสตังกิติภพนะครับผมศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับรุ่น138ครับผมรายงานตัวกันเต็มยศแบบนี้เพราะว่ารายการนี้เราจะพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับจตุรมิตรคิดถึงอะไรบ้างจตุรมิตรสตางค์วินนี่นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะการแปลอักษรฟุตบอลเชียร์ลีดเดอร์ผมเคยแอบเห็นพี่ลีดคนหนึงจากไกลๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่ข้างๆผมแล้วเล่นเองเกิดเองผมว่าคุณหน้าคุณนะเฮ้ยคุณแอบมองผมมาแต่ไกลเลยตั้งแต่ข้ามสนามบอลไปนู่นน่ะใช่หรือเปล่าใช่ถือป้ายอยู่คนนี้แหละจำได้นี่คุณแอบมองผมล่ะงั้นนะซึ่งชื่อเต็มของจตุรมิตรนะครับก็คือการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีไฮไลท์เนี่ยก็คือการแข่งขันฟุตบอลแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆมีแปลอักษรมีเชียร์ลีดเดอร์ครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เป็นลีดจตุรมิตรเหมือนกันลีดของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับโอเคเชื่อแล้วว่าเป็นลีดโอ้โหภูมิใจซะขนาดนี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็ขอฝากตัวพี่ลีดด้วยนะครับผมพาทัวร์โรงเรียนแล้วก็พาดูความพร้อมของน้องๆนะครับว่าเตรียมงานจตุรมิตรไปถึงไหนกันแล้วโอเคไหมครับยินดีครับยินดีครับเชิญพี่นำเลยครับผมยกที่ 1เชียร์ลีดเดอร์ปริศนารุ่นพี่มาเยือนทั้งทีมันก็ต้องวัดความเก๋ากันสักหน่อยนะครับมาดูซิว่าพี่วินนี่จะรู้หรือเปล่าว่าน้องคนไหนคือลีดตัวจริงถ้าต้องเห็นแค่เงายังไงคนเนี่ยจะต้องมาถ่ายไปรษณีย์นะครับผมปรัชนีว่าคนไหนเนี่ยเป็นลีดได้เลยผมว่าสายตาผมเฉียบคมพอจะเฉียบคมหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูไปเจอกับปรัชนีหมายเลข 1ได้เลยครับผมว่าเขาตื่นเต้นนะนอกจากหัวที่ชี้แล้วเนี่ยตื่นเต้นเขายืนดุกดิกลีดนี่มันต้องนิ่งกันที่ผมเคยเห็นน่ะถูกไหมอันไหนลองทำดิงั้นผมขอลองสั่งให้น้องเขาตั้งการ์ดดีกว่าเราจะมาดูว่าคนนี้เป็นลีดจริงหรือเปล่าเอามาพร้อม3 4เฮ้ยเขาต้องใช่นะผมคิดว่าเขาใช่นะใช่ก็ใช่เนาะเพราะว่าท่าทางมันใช่คือท่าทางมันก็ถูกคนแรกยังไงที่ผมสังเกตนะผมว่าพอวินนี่พูด3 4พอ4ปุ๊บมันมีจังหวะปึ๊บขึ้นมาเร็วมากเลยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะผ่านการฝึกซ้อมมาก็เลยคิดว่าใช่พูดอีกก็ถูกอีกผมเคยสอนรุ่นในปิงเป็นรุ่นน้องประมาณปี2 ปีแต่ว่าอันนี้น่าจะหลายปีอยู่แม่ถือว่าวิเคราะห์ได้เป๊ะเลยนะครับแต่ก็ไม่ง่ายแบบนี้ทั้งหมดหรอกนะไปต่อที่หมายเลข 2ผมว่าหน่วยก้านก็ได้นะต้องลองสั่งขึ้นการ์ดคุณลองสั่งบ้างสลับกันสั่งไงพร้อมสั่งสิโอเคพร้อม3 4 5 6 7 3 4 5 6 7หลอกโอเคพี่ไม่แกล้งแล้วพร้อม3 4ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเทียบกับเบอร์แรกที่เราทายถูกไปแล้วเนี่ยเบอร์แรกยังมีความแข็งแรงมากกว่าอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวหลอกลองเก็บมือพร้อม3 4
ดูกึกกักไม่จะกึกกักมีจังหวะแบบว่าเน็ตไม่ดีด้วยไอ้กิ๊กนิดนึง ผมคอนเฟิร์มเลย ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับ ผมชื่อสาเป็นนักเรียนแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย รางวัลที่ผมภูมิใจมากที่สุดคือรางวัลที่ผมได้ไปแข่งในรายการ ICEF ที่อเมริกาได้รางวัลที่ 2 และที่ 3 ระดับโลกมาครับ ปกติแล้วกาดมันต้องตั้งยังไง อ่ะ หมายเลข 3 มาเลย ไม่ใช่ อันนี้นักบอลเลยรู้เลย อันนี้ดูออกง่ายๆเลยเพราะว่าขามันต้องชิดนี่แต่ว่าอันนี้ขาไม่ชิดแสดงว่าไม่ใช่ละไหนลองตั้งการ3 4อันนั้นไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับ เป็นนักบอลครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเจียเป็นนักบอลโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนรางวัลที่ได้มาก็จตุรมิตรครับ ที่ภูมิใจสุดๆครับ โอ้โห ถึงขั้นดูแล้วรู้ว่าเป็นนักบอลเลยอะนะครับ โอ้ จะเก่งเกินไปแล้วไหมเนี่ย มาหมายเลข 4 รีบมาเลย ครับผม เฮ้ยลองสั่งขึ้นการดดีกว่านะ พร้อม 3 4 เฮ้ย อันนี้ก็ชาวกระเฉงนะ ผมว่าหน่วยก้านเขาได้แล้วก็ท่าขึ้นการ์ดคือมันใช่อ่ะเก็บมือ พร้อม 3 4 เฮ้ย เชื่อผมนี้ว่าใช่อันเนี้ย ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ผมคิดว่าใช่ครับผม คอนเฟิร์มครับ ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมจีนติดตามผมได้ที่ IG JEENPOONYA ครับ เฮ้ย แต่ว่าทรงก็ดูแข็งแรงนะ ผมว่าทรงได้นะ แข็งแรงทรงได้เลย โอ้ย โดนหมายเลข 4 หลอกเข้าเต็มๆ น้องก็เนียนเกิน โอ้โห ชักสนุกแล้วสิครับ เอามาหมายเลข 5 มาได้เลย โหยากแต่ขาชิดนะวันนี้พร้อม3 4เฮ้ย ชัด โอ้ชัดเลย อันนี้ชัดเลย ชัดเลย อันนี้ชัดเลย เอามือลงพร้อม 3 4 โอ้โห อันนี้ชัดเลยใช่ โอ้นี่ง่ายเลย ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ สัญชาตญาณลีดเขาแหละ สั่งปุ๊บทำปั๊บ สั่งปั๊บทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บโอ้ย ต่อไปหมายเลข 6 มาเลย ตอนนี้เรามีลีดตัวจริงมาแล้ว2 คนโอ้เอาคุณลองสั่ง พร้อม 3 4คำตอบคือไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อจิ้งครับ เป็นประธานเชียร์และแบกสอนจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่31ครับ โอ้ย เห็นแค่การยืนแค่แวบเดียวก็รู้เลยแหละครับ ต้องรีบส่งหมายเลขสุดท้ายมาแก้มือแล้วล่ะ เอ๊ะ น้องหมายเลข 7 หน้าคุ้นๆนั่นเนี่ย เฮ้ยเขาขำอ่ะ ไอ้หนูยืนตรงๆไงไอ้หนู เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมคนนี้มันกล้าเล่นเหมือนคนอื่นวะ เฮ้ยยืนนิ่งๆ เฮ้ย ท่าทางซนๆ แบบนี้เนี่ย ถ้าจำกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวมุมข้าง น้องหันข้างอีกทีนี้น้อง เหมือนสตางค์จะนึกอะไรขึ้นมาได้นะครับ คุณนี่ ไอ้ปิงเหรอ พร้อม 3 4แต่จังหน่วยก้านเขาเป๊ะอยู่นะ จะไม่เป๊ะได้ยังไงก็สอนมาเองกับมือเฮ้อ ผมมาเคยสอนรุ่นในปิง ถ้าจำกันไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเวนเด้ อันไหนลองรวมมือสิ อันนี้ดูเหมือนแกล้ง ดูเหมือนจริงๆทำเป็นแต่ว่าแกล้ง ใช่ ผมว่านี่แกล้งเขาตอบว่าเป็นลีดและเป็นศิษย์เก่าของเทพคริสเตียนใช่ไหมแล้วก็ชื่อปิง โดนจับได้ซะแล้วเลยครับ ผมเอาได้ดิ แต่ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ปิงเชื่อผม ผ ดิ มว่าไม่ใช่ว่ะ ปิง คนหนึ่งบอกใช่ อีกคนบอกไม่ใช่ โอ้ย บ้านนี้จะเชื่อใครดีล่ะ โยกกูล้มเงาให้
ผมว่าใช่แล้วคือปิงด้วย ไอ้ปิงมันขำเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่ ใช่ใช่ไอ้ปิงไง คำตอบครับคิดว่าคนนี้เป็นลีดแน่นอนครับผมแล้วชื่อปิงด้วย ไม่น่าใช่อ่ะ รอดู ไม่บอกกันเลยนะมาเนี่ยทีมงานสุดยอดว่ะทีมงานสุดยอด เราเพิ่งเจอกันอย่างนี้นะ สวัสดีครับผมปิงนะครับผมกิตตนันท์อัญชนานันท์ครับศิษย์เก่า BC รุ่น 169 นะครับ เอาจริงป่ะมันเป็นจังหวะมุมข้าง แล้วคือเพิ่งเจอเมื่อวานใช่ไหมแล้วก็มันมีจังหวะที่น้องเขาอะหันข้างมาดีรู้สึกทำไมคุ้นจัง แล้วก็รู้ด้วยว่าปิงอะอยู่คริสเตียน เพราะวันนั้นเจอกันที่ฟิตเนสแล้วก็คุยอยู่ว่าเขาอยู่คริสเตียนเป็นรุ่นน้องวินนี่ ถามจริงเมื่อกี้คิดปะ ก็คือตอนแรกไม่ได้คิดเลยแต่ว่าตอนมึงเริ่มเล่นน่ะกูก็ดูแล้ว ปิงรุ่น 169นี่ตอบแทนเลย นี่รุ่น 166 สอนมากับมือ เต้นให้ดูหน่อยมา ไม่เอา แบบนี้เรียกว่าลีดเห็นลีดครับ ถือว่าวินนี่ก็เก๋าพอตัวอยู่นะครับเนี่ย รุ่นพี่ลีดเขาไม่ทิ้งลายจริงๆ แต่เรายังมีชาเลนจ์เล็กๆ เพื่อทดสอบความซิงค์ของสายสัมพันธ์ทั้งคู่ด้วยกันคลำท่ามาดูกันว่ารุ่นน้องคนนี้จะซิงค์กับรุ่นพี่แค่ไหน แต่ให้รุ่นเพื่อนพี่เขาคนนี้เล่นด้วยแล้วกันนะ ขอยากๆนะ ถ้ามาเต็มขนาดนี้คงคิดว่าต้องซิงค์กันแน่ๆใช่ไหมเวนนี้ นะครับ ครับ อุ้ยอะไรวะเอาขาก่อนนะโอเคขาขวานี่ย่อเข่า โอ้โห แล้ว ตายแล้ว แล้วเอียงมาขวานิดนึง ย่อเข่าขวาแล้วเอียงมานิดนึงเดี๋ยวซ้ายหรือขวาขวานะปิงขวานะ ขวา แล้วก็แขนขวานะปิง อ่าฮะ ยกขึ้นมา ครับ แล้วก็ให้นิ้วอ่ะชี้ไปทางซ้ายคืองอข้อศอก แล้วก็ชูนิ้วชี้ออกมา อันนี้มือขวานะ เอาอย่างนี้เหรอ มือขวางอศอกแล้วชี้ไปทางซ้าย ครับ มือซ้ายโอ้ยโอเค มือซ้ายเหมือนมือขวาเลย นี่อ๋อนี่ ทำอะไรกัน นี่เหรอ มา อย่าง ไม่ นี้เหร ถู อก ได้เลยตอนนี้นะมี 3 อย่างนะ ขาขวานะ ย่อ แล้วก็มือซ้ายมือขวาเหมือนกัน โอเค โอเค อันเนี้ย โอเค แล้วมาดูผลลัพธ์กันนะครับผมว่าเขาจะซิงค์กันแค่ไหน เป๊ะเลย โอ้ยหนัก ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลยแหละครับ ถึงความซิงค์จะไม่เต็มร้อยแต่ความซีเต็มล้านจ้า ไปฟังพี่น้องกรุงเทพคริสเตียนเขาย้อนรอยการเป็นเชียร์ลีดเดอร์กันดีกว่าครับ อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมาเป็นลีดได้ไง ของผมนะครับก็คือเหมือนพอเรามันจะแบบหา next gen นะครับเขาก็จะแบบว่ามีรุ่นพี่อะครับมาแบบว่าฝากถามผ่านครูผ่านเพื่อนๆเลยมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาถามผมตอนแรกผมก็เล่นตัวผมก็ไม่อยากเป็น เล่นตัว ผมก็ไม่อยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังพี่เขามาช่วยอีกทีนึงก็แบบมันเป็นก็เท่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเป็นก็ได้ครับ แต่ตอนแรกไอ้ปิงเล่นตัวจริง จริงเหรออะไรตอนแรกพี่ยังไม่มาเลย ตอนแรกวินนี่ไม่มาตอนที่ปิงคัสอ่ะจริง กูมา ไม่มา รุ่นมึงกูคัด จริงเหรอ ให้มันรู้ไปเลยแล้ววินนี่ เพราะจำได้ของผมก็จริงๆ คล้ายๆกันก็คือมีรุ่นพี่ทาบทามแต่ตอนแรกเราก็มีประกาศว่าแบบมีคัดลีดแล้วก็แบบมีรุ่นพี่ก็พูดต่อๆมาอะไรเงี้ยผมก็ลองไปคัดดู และอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมาทาบทำเรา ก็ผมหล่อ รออันนี้แหละ เฮ้ยแต่ว่าตอนปิงอ่ะคือในมุมรุ่นน้องมองรุ่นพี่อ่ะคือแบบโหพี่คนนี้หล่อเฮ้ยคือตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะแล้วเรามองรุ่นพี่ลีดขึ้นมาแบบ เท่เหรอ เท่ เท่เหรอ เฮ้ยแต่อันนี้พูดจริงนี่พูดจริง นั่นแหละก็คือหลังจากนั้นก็แบบว่าพอคัดไปปุ๊บเขาก็ประกาศผลก็ได้อะไร แล้ว เงี้ย เราคัดนี่คือวิธีคัดคือยังไงบ้าง มีให้ตั้งการ ใช่ มีสัมภาษณ์แบบว่าทำไมถึงอยากมาเป็น ถ้าน้อง โอ ๆ เค น้องๆรุ่นปัจจุบันอยากเป็นลีดบ้าง อยากให้คำแนะนำน้องๆไงบ้าง มันต้องมีแพชชั่นในการที่อยากเป็นก่อน มันต้องแบบว่ารักจริงๆ เพราะว่าตอนซ้อมมันเหนื่อยมากจริงๆ เพราะว่า ใช่ แล้วอย่างเวลาแบบถ้าโดดวีดอะไรเงี้ย ก็ต้องโดดอยู่อย่างนั้น โดดจนแบบปวดขามากๆ แต่ก็ต้องโดดอะไรเงี้ย คือมันซ้อมหนักเอาจ ใช่ ริง ใช่ ๆมันซ้อมค่อนข้างหนักเลยซ้อมดีแล้วก็ต้องมีวินัยต้องมีแบบว่า ต้องแบ่งเวลา มี passion แหละ ต้องแบ่งเวลาให้ได้ด้วยอะไร ก็ใครที่อยากเป็นก็ลองดูครับ ฝึกระเบียบวินัยด้วยเนาะ ใช่ครับ มีอยากถามส่วนตัว คือตานี่ดูมีอยากถามเยอะมากเลย อ๋อดูพี่นะครับ งานจตุรมิตรใช่ไหมแล้วก็จะเห็นว่าทุกโรงเรียนก็จะมีลีด แล้วก็ลีดเนี่ยทุกคนก็จะนิ่งถูกป่ะนิ่งมาก อยากรู้ว่าทำไมต้องนิ่งขนาดนั้นอ่ะ คืออันนี้ผมก็ไม่ทราบนะจริงๆผม
ไม่แต่คือลีดมหาลัยอย่างเงี้ยลีดมหาลัยยิ้มนะแต่ลีดเราอ่ะห้ามยิ้ม จริงทุกคนจะดูขรึมมาก ใช่คือลีดมึงทำไมวะ มันก็อาจจะเป็นประเพณีที่เขาทำกันมารุ่น คือ พี่ อาจจะเป็นทรงที่เขาแบบว่าต้องทรงนี้แหละใช่ไหมดูขรึมๆเท่ๆหน่อยถูกไหม ใช่มันอาจจะต้องแบบเท่ๆแต่แบบลีดมหาลัยเขาอาจจะต้องแบบ คนละแบบคนละแบบ แต่อย่างชุดลีดเนี่ยเป็นภาพจำเป็นทุกปีเลย อยากรู้ว่าคุณเนี่ยได้มีการร่วมออกไอเดียด้วยหรือเปล่า มีส่วนครับแล้วเต้นเนี่ยชุดมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าแบบเหงื่อมันออกเงี้ยชุดของผมมันเป็นสีดำด้วย ถ้ามันมาทิ้งคราบขาวไว้อะมันก็ไม่โอเค เราซ้อมมาขนาดนี้แล้วถ้าเรามาพลาดจุดเล็กๆแบบนี้ไปมันก็น่าเสียดาย แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่วันจริงนะครับผมคือวันซ้อมพวกเราก็ซ้อมกันตลอดแล้วพวกเราใส่ชุดนักเรียนชุดนักเรียนดันสีขาวด้วยก็อาจจะแบบว่าทิ้งคราบเหลืองไว้ได้ทำให้เราดูแบบบุคลิกภาพไม่ดีนะครับ แต่ว่าพวกคุณไม่ต้องห่วงเลยครับผมมีตัวช่วยที่จะไม่ทิ้งคราบเหลืองบนเสื้อขาวแล้วก็ไม่ทิ้งคราบขาวบนเสื้อดำนั่นก็คือ New Women Black and White นะครับผมไม่ทิ้งคราบเหลืองบนเสื้อขาวไม่ทิ้งคราบขาวบนเสื้อดำ ผมใช้อยู่แล้วครับเพราะว่าผมใช้โรลออนตัวอื่นเนี่ยมันจะทิ้งคราบเวลาเจอเหงื่อแต่พอใช้ Nivea Men Black and White นะครับไม่ทิ้งคราบแน่นอน นอกจากไม่ทิ้งคราบแล้วยังช่วยให้วงแขนแห้งสบายลดเหงื่อระงับกลิ่นกายนะ72 ชั่วโมงจะยกแขนท่าไหนก็มั่นใจถูกยก ปิงก็ใช้เหมือนกันครับมีทั้งแบบสเปรย์และโรลออนใครอยากวงแขนแห้งสบายไม่ทิ้งคราบบนเสื้อแบบพวกเราก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านได้เลยนะครับ ไม่มีคราบใต้วงแขนก็ไม่มีอุปสรรคมั่นใจได้ทุกสถานการณ์นะครับผม มาเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ไปกันต่อครับ รุ่นพี่วินนี่ รุ่นน้องปิงกับน้องๆลีดปัจจุบันถ้าพร้อมแล้วก็ลีดพร้อม 3 4 ถ้ามีสี่พร้อมครับ1 2 3ถ้ามีสี่พร้อม3 4พร้อม3 4เรา BCC BCC ลูกสีมงทองเรา BCC BCC ลูกสีมงทองเรา BCC BCC ลูกสีมงทองฝึกขนองในการกีฬา โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคนสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับเก่งมากครับสุดยอดครับผมเป็นไงฮะโรงเรียนผมเฮ้ยไม่ใช่ ถือว่าเป็นจตุรมิตรของจริงนะครับผมก็วันนี้ดีใจมากครับผมก็ศิษย์เก่าสวนกุหลาบนะครับก็ได้มาอยู่ท่ามกลางพี่ๆน้องๆลีดของคริสเตียนนะแต่ว่าปกติเราก็เจอกันอยู่แล้วที่งานจตุรมิตรครับผม ครับก็ยังไงก็ขอฝากงานจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 31 นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกคนครับ นอกจากการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่กรุงเทพคริสเตียนแล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสมัยเรียนของปิงชอบการเตะฟุตบอลมากนะครับ ไปฟังนักเตะเขาโม้เฮ้ยเมาได้เลย นี่ผมอยู่กับรุ่นน้องผมเลย ตัวตึงด้านฟุตบอลเลย คือเรียกได้ว่าโรนัลโดเถอะ คือเจอปิงเข้าไปนี่คือชิดซ้ายโรนัลโดเก่งกว่า นั่นแหละอยากมาถามว่าทำไมเราถึงชอบเล่นฟุตบอล ก็เรามีไอดอลไง ไอดอลคือใครไอดอล ผมชอบเมสซี่มาก เล่นบอลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตั้งแต่ซื้อบอลบุ๊กสโตร์25 บาท อุ้ยแต่ก่อนพี่ลูกพลาสติก 20 อ้าวนั่นแสดงว่าพี่วินอายุเยอะกว่าปิงเหรอ ก็อายุเยอะกว่า จริงๆอ่ะตั้งแต่ป .1 ป .2 อ่ะก็เตะกับเพื่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงจังเลเวลไหนเคยลงแข่งไหม ตอนเด็กๆอะจริงจังนะแบบไปเข้าอะคาเดมี่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ เลิกเรียน3 โมงมาเล่น4 โมงซ้อมอ่ะ ใช่ 4 โมง ใช่ ถึงแบบ5-6 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนตอนนั้นแบบมีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ซ้อมโรงเรียนแล้วก็แบบไปอะคาเดมี่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าก็จริงจังระดับหนึ่งเลย ใช่แต่ก็เล่นคือจริงจังประมาณถึงแค่แบบป แสดงว่าต้องเล่นเก่งมากเลย อุ้ยแต่ไม่ได้เตะนาน เล่นตำแหน่งไหนเล่นตำแหน่งไหน ผมเล่นเป็นศูนย์หน้าสไตรเกอร์นัมเบอร์9ครับ โอ้โห เอาวันนี้เอาสักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยคือวันนี้ทำอะไรครับ วันนี้เดี๋ยวเราทดสอบกันหน่อย ปกติเขาใช้ขาใช่ไหม ใช่ เดี๋ยววันนี้เรามาใช้พลังปอดกัน ยกที่ 2 นักเตะพลังลม นักเตะทั้ง 3 คนจะต้องใช้พลังลมพาลูกฟุตบอลเข้าโกลให้ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย เฮ้ย เร็วมันต้องมีจังหวะไม่ได้ เฮ้ยคือเล่นกัน2 คนนะเนี่ยคือเล่นกัน2 คนนะ เฮ้ยสนใจปิงด้วย ถ้าจะเล่นกัน 2 คนแบบนี้เนี่ยปิงประกาศหาเพื่อนใหม่ใกล้ฉันแล้วบ้างเนี่ยในที่สุดสตางค์ก็ทำประตูวินนี่ได้นะครับนำไปแล้ว1 คะแนนครับ น่าจะมืด ปิงมาแบบระบบมีทั้งลมเป่าแถมมีเสียงมาด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้วินนี่เสียท่าอีกแล้วนะครับปิงได้ไป1 คะแนนครับ
นี่มันศึกชิงแชมป์โลกหรือเปล่าครับเนี่ยสตางค์กับปิงไม่มีใครยอมกันเลยนะครับเรียกว่าคนเป่าไม่ท้อคนเชียร์ไม่ทิ้งนะครับเอ้า ไม่ได้บอลโลกเว้ย โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยสตางค์เปิดเอาติหัวเราะขำท่าไหนแต่ทำไมทำประตูได้อีกแล้วล่ะครับนำไปแล้ว2คะแนนครับโอ้โหลูกนี้สตางค์เปิดเอาติรัวๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้วินนี่รักษาประตูไม่ได้อีกแล้วเลยครับแมตช์นี้ต้องยกให้สตางค์เป็นผู้เข้าแข่งขำยอดเยี่ยมแล้วล่ะครับส่วนวินนี่ก็เป็นผู้แพ้ว่าแต่แอบยอมให้เขาปะเนี่ยคนนี้ก็น้องคนนี้ก็เพื่อนนะเนื่องจากมีผู้ชนะนะครับก็ต้องมีผู้แพ้เดี๋ยวเราจัดมะนาวให้สัก1 ยกโอเคไหมครับ ถึงเวลาที่อันสมควรนะครับเดี๋ยวต้องอากว้างให้เข้าปากเลยต้องอากว้างกว่านี้อีกนิดนึงขออนุญาตมาหมีพี่วินนี่นะครับอุ้ยมันยังไม่หมดน้ำไม่หมดอุ้ยไปดูไม่เปรี้ยวเลยอ่ะเปรี้ยวเลยอ่ะเปรี้ยวขนาดนี้ยังดูไม่ออกอีกเหรอเป้งมาเอางั้นอยากเขาจะได้สตาร์เข้ามาแบบเนิ่มนวลเชียวเลยครับนี่ลงโทษแน่ป่ะมันยังไม่หมดน้ำเปลืองมันเสียดายปิงไม่หนีนะโอ้โหเป็นคนรู้จักทรัพยากรโลกจริงใช้อย่างกืนเลือกลูกใหญ่แล้วด้วยอีกไหมโอ้โหยังให้กูกินอีกเหรอยกที่3ดนตรีเพื่อนรักยกสุดท้ายนะครับต้องบอกได้เลยว่าเข้าทางวินนี่สตาร์แน่นอนนะครับผมเพราะว่าคนนึงก็ร้องได้นะครับอีกคนนึงก็แรปได้นะครับผมวันนี้ผมปิงนะครับก็ขอมาแจมกับพี่ๆสักเพลงนึงนะครับได้เลยได้ครับแล้วก็จริงๆวันนี้เป็นเกียรติของพวกเรามากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมแจมกับน้องๆวง1852กับกรุงเทพคริสเตียนวินซิมโฟนีครับผมพวกเรานะครับก็ขอลาไปด้วยเพลงลบยังครับผม ฉันจะหนีไปดาวพลูโตไปโตเกียวหรือไม่ก็โซลที่ไหนก็ได้แค่ไม่มีเธอที่ไหนก็ได้แค่ไม่มีเธอก็พอเปิดเพลงของพี่เสกโลโซตามด้วยหนัง The Truman Show ทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดถึงเธอหยิบยังลบขึ้นมาจากกล่องแล้วก็ว่าจะลบและเธอให้ออกแต่วันนี้ให้มึงไม่ใช่ลบไม่ออกว่าเธอ What the heck is going on นี่เรื่องจริงหรือหลอกทนแล้วมันก็ออกแบบเดิมยิ่งอยากจะแค่ยิ่งงงสมอง You're everywhere ยิ่งร้อนเรื่องนี้มันบ้าไปแล้วจะลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ก็ทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่รู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอฉันลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ก็ทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่รู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนฉันลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ก็ทำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่รู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ I love you มาทำเป็นมันจะไปเปรี้ยวอะไรเฮ้ยกินไม่ดูเฮ้ยลองอีกลูก ดูทรงปิงไม่เชื่อเฮ้ยไอ้ลูก